ติมเหรออ้าวหนูอยากกินไอติมบอกไม่ขอบซื้อมาฝาก แล้วค่ะแม่ซื้อมาให้หนูเนี่ยซื้ออย่างก็ได้ซื้อไอติมแล้วก็ขนมจิช่าเป็ดข้าวหลายอย่าง เสื่อยไปน้ ชื่อให้แบบพี่เนี่ยหนูชื่อให้คนเดียวเพื่อให้พี่แน่กินชื่อให้แม่อุ้ยด้วยอึด